ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีท่านแขกที่มาเยี่ยมคริสตจักรของเราอย่างล้นหลามในวันนี้ครับอันที่จริงแล้วเวลาที่ผมกล่าวต้อนรับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะกล่าวต้อนรับยังไงดีก็คือไม่รู้จะบอกว่าขอต้อนรับสู่คริสตจักรใจผูกพันหรือควรจะบอกว่าขอต้อนรับสู่โรงพยาบาลใจผูกพันเพราะว่าที่จริงแล้วคือพอเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณหมอเดินชนกันเลยเพราะว่าคุณหมอปิยะนะครับเพิ่งจะนำนมัสการไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เรามีคุณหมอทั้งหมดผมว่าน่าจะ8 ถึง 9 ท่านนะครับแล้วก็มีนักเรียนแพทย์อีก2-3 ท่านแล้วก็มีพยาบาลอีก3 ท่านแล้วก็มีเภสัชอีกน่าจะ2 ท่านคือเราเปิดโรงพยาบาลเล็กๆได้โรงพยาบาลหนึ่งหรืออาจจะใหญ่กว่าโรงพยาบาลบางแห่งที่อยู่ในต่างจังหวัดครับก็มีตั้งแต่ท่านเกิดจนกระทั่งท่านอายุมากขึ้นเนี่ยเรามีคุณหมอที่จะดูแลได้ตลอดชีวิตแล้วก็มีหมอสูง2 คนนะครับแล้วก็มีคุณหมอที่ดูแลเรื่องสุขภาพผิวพรรณซึ่งผมอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยว่าหลังจากที่เราทำพิธีบัพติศมาในวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายการต่อด้วยก็คือเวลาประมาณ 17:30 นาทีหรือถ้าพิธีเสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวพรรณในช่วงหน้าร้อนถ้าท่านผู้มีเกียรติไม่ได้รีบไปไหนนะก็เชิญรับฟังด้วยจากคุณหมอมงคลนะครับที่เป็นเจ้าของและก็ผู้บริหารของมัคคลินคลินิกซึ่งดูแลเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เรามีคุณหมอแต่คุณหมอสูงจนกระทั่งหมอที่ดูแลเรื่องจักษุแพทย์นะครับคุณหมอตาคุณหมอที่ดูแลเรื่องหัวใจคุณหมออะไรได้นะครับก็พระเจ้าทรงอวยพรพวกเราที่จะได้รับพระพรจากพี่น้องที่มีหลากหลายอาชีพมีนักธุรกิจแล้วก็มีท่านอื่นที่เป็นครูบาอาจารย์หลายๆอาชีพที่มาอยู่ร่วมกันแต่ที่สำคัญก็คือว่าเรามีความแตกต่างกันมากในหลายๆอาชีพหลายๆด้านมีทุกสาขาอาชีพอยู่ด้วยกันแต่ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วทุกคนก็มีสถานะเดียวกันคือลูกของพระเจ้าแล้วก็รักกันในฐานะคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ร่วมกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ดีใจเสมอที่ได้อยู่ท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนนะครับไม่ว่าข้างนอกเราจะเป็นใครมาจากไหนไม่ว่าข้างนอกเราจะทำอาชีพอะไรหรือว่าเป็นอะไรเมื่อเราเข้ามาที่นี่เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันมันอบอุ่นมันรู้สึกเป็นสังคมที่ส่งเสริมให้เรารู้ว่านี่น่าจะเป็นเงาเล็กๆของสวรรค์ที่เรากำลังจะมีอยู่ก็คือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของการที่เราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรานะครับก็ครับพี่น้องครับในคำเทศนาที่จะเทศนาต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นในซีรีส์ที่ผมได้เทศมาทั้งหมด4 ครั้งแล้วใช่ไหมครับก็คือปฐมกาล The Series นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด8 ตอนจบตอนนี้เราก็มาถึงตอนที่5แล้วนะครับซึ่งตอนที่5เนี่ยเราจะพูดถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับราฮัมหรือถ้าผมจะตั้งชื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยนี้ก็คืออับราฮัมสามีตีตราเพราะว่าเรื่องราวของชีวิตอับราฮัมก็คล้ายๆสามีตีตราก็คือว่ามีเรื่องของการชิงลักหักสวัสดิ์อะไรกันอยู่ในนั้นด้วยบางครั้งบางคราวแล้วก็เกิดปัญหาครอบครัวในบางครั้งเมื่อมนุษย์เองเลือกหนทางที่ออกนอกพระสัญญาของพระเจ้าหรือแผนการของพระองค์อันนั้นต้องระวังนะครับก่อนที่เราจะไปถึงสิ่งที่เราเรียนรู้จากชีวิตของอับราฮัมก็อยากจะชวนพี่น้องมาทบทวนกันอีกสักหน่อยนึงนะครับคงจะไม่หน่อยแล้วทบทวนมา4 ครั้งแล้วแต่ว่าเพื่อให้พี่น้องได้จดจำได้จริงๆผมคาดหวังว่าเมื่อจบ8 ครั้งที่เราเรียนร่วมกันในซีรีส์แล้วเนี่ยพี่น้องจะท่องพระธรรมปฐมกาลได้นะครับก็คือปฐมกาลมีทั้งหมด50 บทใช่ไหมครับ50 บทก็แบ่งเป็น4 เหตุการณ์สำคัญแล้วก็4 บุคคลสำคัญ4 เหตุการณ์สำคัญก็คืออะไรครับสร้างเสื่อมสายฝนแล้วก็สับสนสร้างก็คือการสร้างเสื่อมก็คือมนุษย์ทำความผิดบาปแล้วก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าสายฝนก็คือช่วงที่น้ำท่วมโลกใช่ไหมครับมีฝนตกลงมาแล้วก็น้ำท่วมโลกและสุดท้ายก็คือสับสนก็คือเรื่องของหอบาเบลนะครับก็มีพี่น้องคริสเตียนใหม่บางท่านที่คุยกับผมเนี่ยที่ผ่านมาเขาพยายามจะท่องจำชื่อของลูกหลานโนอาห์ให้ได้ทั้งหมดผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่พยายามมากเลยนะครับนะเป็นหัวใจของความพยายามจริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนส่วนใหญ่ยังท่องไม่ได้เราก็ไม่รู้จักผมว่า3 คนก็พอนะครับเชมฮามยาเฟ่เพราะว่าถ้าเกิดเราท่องมากกว่านั้นเราก็จะเป็นเอ็กซ์เพรสเลยแต่ว่าจริงๆแล้วก็แค่รู้ว่ามีลูกหลานเยอะแล้วพวกเราเป็นลูกหลานโนอาห์หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ4 บุคคลสำคัญหลังจากนั้นครับก็คือจำง่ายๆว่าอกับยอนะครับอกับยอแรกก็คืออับราฮัมที่2ก็คืออิสอัคแล้วก็ยอแรกก็คือยาโคบและยอที่2ก็คือโยเซฟอับราฮัมอิสอัคยาโคบและก็โยเซฟใช่ไหมครับจำไม่ยากนะครับปฐมกาลมี50 บท4 เหตุการณ์สำคัญ
4 บุคคลสำคัญนะครับเรามาดูข้อมูลทั่วๆไปเกี่ยวกับตัวอับราฮัมก่อนวันนี้เราพูดถึงเรื่องของอับราฮัมบุคคลสำคัญแรกที่เราจะพูดถึงนะครับอับราฮัมเนี่ยมีชื่อเดิมว่าอับรามชื่อเดิมเนี่ยหมายถึงคุณพ่อผู้เป็นที่ยกย่องนะครับส่วนอับราฮัมชื่อใหม่เนี่ยแปลว่าคุณพ่อผู้เป็นพ่อของมวลมหาประชาชนหรือคุณพ่อผู้เป็นพ่อของคนจำนวนมากจะว่าอย่างไรก็ได้เกิดที่เมืองครับแล้วก็ในปีประมาณ 2167 ก่อนคศคือก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาประสูติอับราฮัมอยู่ในปี 2161 ก่อนคศนะครับเป็นบุตรคนแรกของคนที่ชื่อว่าเทรานะครับเทรามีลูกชาย3 คนแล้วก็อับราฮัมคนแรกน้องชายเขาชื่อว่านาโฮแล้วก็ฮารานนะครับฮารานเนี่ยเสียชีวิตก่อนนะครับก็เลยเหลือแค่อับราฮัมแล้วก็นาโฮที่จะสืบเชื้อสายของเทราต่อไปนะครับเรามาดูชีวิตช่วงแรกของอับราฮัมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในปฐมกาลบทที่ 12เนี่ยพูดถึงการที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมนะครับอับราฮัมเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็เป็นคนที่นมัสการพระอื่นที่เรียกว่าใครๆเขาก็นมัสการกันในยุคนั้นจนกระทั่งพระเจ้าเองทรงมีพระเมตตาต่ออับราฮัมเราไม่ทราบว่าเหตุผลคนใดแต่พระเจ้าทรงเลือกเขาก็คือทรงเลือกเขาในการที่จะให้เขาเนี่ยได้เป็นต้นตระกูลของคนอิสราเอลหรือคนยิวเพื่อจะให้พระเยซูคริสต์เนี่ยมาบังเกิดในชนชาติของคนกลุ่มนี้นะครับพระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมแล้วก็เป็นลูกหลานของเชมซึ่งเป็นลูกของโนอาห์อีกทีนึงซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เรียกว่ามีจริยธรรมสูงสุดและในบรรดาลูกของโนอาห์ทั้ง3 คนนะครับก็อับราฮัมเนี่ยครับได้รับการทรงเรียกให้ติดตามพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมให้ออกมาจากบรรยากาศที่ตัวเองคุ้นเคยออกมาจากความสุขสบายส่วนตัวเพื่อจะไปตั้งรกรากที่ใหม่เพื่อจะไปตั้งการนมัสการพระเจ้าขึ้นในที่ที่พระเจ้าจะเรียกให้ไปเป็นดินแดนของเขาเองพระเจ้าสัญญาว่าเขาจะเป็นลูกเขาจะเป็นบิดาของชนชาติหนึ่งเลยไม่ใช่แค่บิดาของตระกูลหนึ่งแต่เป็นบิดาของชนชาติหนึ่งนะครับแล้วพระเจ้าให้สัญญาเขาอย่างนั้นแล้วก็เขาโดยความเชื่อเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดินแดนนี้อยู่ที่ไหนหรือยังไงพระเจ้าบอกเพียงแค่ว่าออกมาแล้วเราจะบอกเจ้าหลังจากนั้นว่าจะเป็นที่ไหนคุ้นไหมครับการทรงเรียกแบบนี้พี่น้องทุกคนได้รับการทรงเรียกแบบที่อับราฮัมเรียกทั้งสิ้นถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็คือพระเจ้าทรงเรียกว่าจงออกมาจากสังคมเดิมที่เจ้าอยู่จากความผิดบาปที่เจ้าอยู่จากพระนานาประการที่เจ้าได้เคยนมัสการทั้งหลายอยู่อย่างที่ไร้เป้าหมายแล้วก็เป็นการนมัสการเพียงเพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์หรือการตอบสนองต่อเนื้อหนังหรือความต้องการฝ่ายเนื้อหนังของตัวเองเท่านั้นแต่พระเจ้าทรงเรียกบอกว่าจงออกมาแล้วตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้าจงออกมาแล้วทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครๆเคยคิดว่าจะทำอีกจงออกมาแล้วว่าทำในสิ่งที่พระเจ้าจะทรงโปรดให้เจ้าเนี่ยเป็นคนที่จะเป็นต้นกำเนิดของความยิ่งใหญ่บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นแต่มีเงื่อนไขคือว่าเรายังไม่บอกเจ้าว่าจะให้ไปที่ไหนคือเจ้าเชื่อไหมว่าเรายิ่งใหญ่พอที่จะมอบดินแดนให้กับเจ้าตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าอับราฮัมคู่ควรกับพระสัญญาหรือว่าดินแดนนี้หรือเปล่าก็คือความไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้ามีจริงและพระเจ้ารักษาสัญญาของพระองค์ถ้าใครก็ตามที่ตอบรับการทรงเรียกนี้แล้วก้าวออกมาจากชีวิตเดิมก้าวออกมาจากความผิดบาปก้าวออกมาจากชีวิตที่เคยแสวงหาแต่เฉพาะความต้องการของตัวเองหรือใจปรารถนาของตัวเองแล้วเข้ามาสู่พระประสงค์ของพระองค์ยอมที่จะเดินออกมาพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะประทานดินแดนนั้นให้และดินแดนนั้นสำหรับพวกเราก็คือแผ่นดินสวรรค์ที่เรายังไม่เคยไปเหมือนที่อับราฮัมก็ไม่เคยไปในดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้าสัญญาแต่เชื่อมั่นว่าดินแดนนั้นมีจริงและเราพบว่าบ้านปลายชีวิตของอับราฮัมก็ได้ไปสู่ดินแดนนั้นจริงๆถ้าเราเชื่ออย่างที่อับราฮัมเชื่อเราก็จะเป็นลูกหลานของอับราฮัมโดยความเชื่ออย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ได้เป็นลูกหลานอับราฮัมโดยสายเลือดแต่เราเป็นลูกหลานอับราฮัมโดยความเชื่อนั่นแปลว่าความเชื่อของเราเนี่ยเหมือนความเชื่อของอับราฮัมก็คือเชื่อมั่นว่าแม้ว่าจะไม่เห็นก็รู้ว่ามีจริงผมเข้าใจว่าหลายคนบอกแล้วอย่างนั้นมันจะแน่ใจได้ไงว่ามีจริง
ถ้ามันรู้อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ความเชื่อความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราไม่เห็นแล้วมั่นใจว่ามีจริงแน่นอนที่สุดมันก็มีระดับความเชื่อของสิ่งนี้อยู่นะครับแม้ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นแต่เราก็รู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยกำลังยืนยันว่าพระเจ้ามีจริงไม่ว่าจะเป็นคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ที่พูดถึงภัยพิบัติต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายแล้วคำพยากรณ์นั้นเนี่ยบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งในด้านของสังคมทั้งในด้านของเศรษฐกิจทั้งในด้านของภัยพิบัติทั้งในด้านของพลวัตต่างๆในสังคมแล้วเราก็พบว่ามันกำลังเกิดขึ้นพระเจ้าก็เมตตาเราพอที่จะให้ฮินต์หรือว่าให้สิ่งที่เป็นคำบอกใบ้ว่าพระองค์มีจริงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระองค์มีจริงเราได้รับคำบอกใบ้ในระดับหนึ่งว่าพระองค์ทรงมีตัวตนและถึงเวลานี้ที่เราจะต้องตอบสนองต่อคำบอกใบ้นั้นด้วยการออกมาจากชีวิตเดิมและเข้าสู่ชีวิตใหม่และจะมีทั้งหมด7ท่านในวันนี้ที่จะประกาศความเชื่อของเขาผ่านทางพิธีบัพติศมาด้วยการออกมาจากชีวิตเดิมและเข้าสู่ชีวิตใหม่อับราฮัมอาจจะไม่ได้รับบัพติศมาในน้ำเหมือนที่เราได้รับเพราะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่เขาบัพติศมาแต่อับราฮัมทำในสิ่งหนึ่งคือแสดงออกถึงการออกจากชีวิตเดิมแล้วเข้าสู่ดินแดนใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะนำและปกป้องชีวิตของเขาหลังจากนั้นปรากฏว่าอับราฮัมแม้ว่าจะมีความเชื่อมากก็ตามที่จะออกมาแต่เขาก็ยังเป็นคนที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเราพบว่าในบทที่12นั่นเองทันทีที่เขาเชื่อปั๊บเนี่ยมันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงในชีวิตเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงที่บันทึกให้เราเห็นถึงความจริงเพราะพระคัมภีร์ไม่ได้ปิดบังหรือซ่อนเร้นไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครดูดีแล้วก็น่าสรรเสริญเพราะอับราฮัมเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูดีและน่าสรรเสริญในตอนแรกแต่เราพบว่าในบทที่12ของพระธรรมผมพูดตั้งเยอะแต่ไม่ได้หันไปมองว่าจอมันดำไปคงจะต้องไปคุยกับกสทช.ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมีอาการจอดำครับอย่าไปโทษคำผมเราเล่นเอาแค่เรื่องดิจิตอลทีวีให้ผ่านก่อนแล้วค่อยว่ากันอับราฮัมก็มีความหวั่นไหวบ้างในบางครั้งแล้วในที่สุดก็คือหลุดนะครับเมื่อเกิดความกระดานอาหารเกิดขึ้นอับราฮัมก็ออกจากดินแดนที่พระเจ้านำคือพระเจ้านำเนี่ยให้เดินทางครับจากประมาณบ้านเดิมของเขาเนี่ยอยู่ประมาณประเทศอิรักในปัจจุบันนี้ก็ให้เดินออกไปทางทิศตะวันตกมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่พอเกิดกระดานอาหารขึ้นปั๊บเนี่ยอับราฮัมก็ขาดความเชื่อแล้วก็ในที่สุดเนี่ยลงไปประเทศอียิปต์มันก็มีช่วงหนึ่งที่อับราฮัมรู้สึกหวั่นไหวแล้วไปประเทศอียิปต์แล้วก็ไปทำอะไรพลาดที่นั่นด้วยก็คือพูดโกหกนะครับไปโกหกว่าซาราเนี่ยเป็นน้องสาวแต่นี่เป็นเรื่องน่าสังเกตนะครับซาราตอนที่ถูกโกหกว่าเป็นคือจริงๆแล้วไม่ได้โกหกว่าเป็นน้องสาวคือจริงๆแล้วเป็นน้องสาวจริงๆแต่เป็นน้องสาวต่างมารดาแต่เนื่องจากซาราเนี่ยครับเป็นภรรยาของอับราฮัมและอับราฮัมก็กลัวว่าเขาจะถูกฆ่าและแย่งภรรยาเนื่องจากภรรยาของอับราฮัมซาราสวยมากคำว่าสวยมากตอนนี้เนี่ยในเวลานั้นเขาอายุประมาณ60 ปีพี่น้องที่มองฮะจะมีคนมาฆ่าอับราฮัมเพื่อแย่งชิงภรรยาที่อายุ60 ปีเหรอนี่คือทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงอวยพรซาราขนาดไหนนะครับนะอันนี้เป็นแค่ครั้งแรกนะเดี๋ยวก็มีครั้งหนึ่งหลังจากอายุ60 ปีแล้วยังมีครั้งหนึ่งที่อับราฮัมกลัวว่าจะมีคนมาฆ่าเขาเพื่อจะแย่งภรรยาไปเขาเลยแบบหวั่นไหวแล้วก็ไปพูดว่าอ๋อไม่ได้เป็นภรรยาเป็นแค่น้องสาวซึ่งมันถูกครึ่งเดียวแล้วมันทำให้เกิดความปั่นป่วนถึงขั้นที่เรียกว่าเกือบจะทำให้แผนการของพระเจ้าบิดเบี้ยวไปหรือว่าคลาดเคลื่อนไปแต่พระคุณของพระเจ้าไม่ได้ทรงขับไล่สายส่งหรือรังเกียจเหยียดชันรังเกียจเหยียดชันนะครับอับราฮัมแล้วก็ไล่อับราฮัมไปหรือว่าเลิกคบกับอับราฮัมหรืออะไรแต่พระสัญญาของพระเจ้ายังคงอยู่ถ้าพระเจ้าสัญญาแล้วพระเจ้าจะทำตามนั้นแม้ว่ามนุษย์จะพลาดพลั้งหรือว่าทำในสิ่งที่มันบิดเบือนไปจากสิ่งที่ควรจะทำพระเจ้ายังทรงมั่นคงอยู่ไม่ได้ทำอย่างนี้เพื่อจะส่งเสริมให้ทำบาปต่อไปไม่ได้ทำอย่างนี้เพื่อจะส่งเสริมให้พลาดพลั้งต่อไปแต่พระเจ้าทรงให้โอกาสที่จะตั้งต้นใหม่เพื่อในที่สุดเราจะกลับมาเดินกับพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สัญญาแล้วทำตามนั้นพระเจ้าทรงเป็นคนที่เมื่อรับเป็นบุตรแล้วสมมุติพระเจ้าคือเหมือนกับพ่อแม่ที่รับเด็กสักคนเป็นบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าวันไหนเขาดื้อ
ก็ไปถอนทะเบียนไม่ให้เป็นลูกบุญธรรมต่อไปวันไหนใจดีก็ไปรับมาเป็นบุตรพอรับมาเป็นบุตรแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดื้อไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่ก็จะรับผิดชอบต่อชีวิตของเขาเด็กอาจจะไม่ได้เชื่อฟังตลอดเวลาแต่พ่อแม่ยังรักตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนฉะนั้นเด็กควรจะอยู่ในสภาพไหนครับเด็กที่ดีควรจะอยู่ในสภาพไหนครับรีบกลับตัวกลับใจแล้วกลับมาเชื่อฟังอย่าเอาเปรียบพระคุณของพระเจ้าเพราะถึงแม้ว่าพระเจ้าจะเป็นพ่อที่ให้โอกาสเสมอแต่พ่อก็ตีด้วยพอพ่อรักพ่อก็จะตีเพื่อให้ชีวิตของเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเราคงไม่อยากจะให้พระเจ้าตีเพราะว่าถ้ามนุษย์ตีเจ็บพระเจ้าตีเจ็บกว่ามนุษย์รักมนุษย์ก็ให้พระเจ้ารักพระเจ้าให้เยอะกว่ามนุษย์ให้แต่เวลาพระเจ้าตีพระเจ้าก็จะตีเจ็บกว่าเพื่อที่จะให้เราได้ปกป้องสิ่งที่ล้ำเลิศในชีวิตของเราที่พระเจ้ามอบให้กับเราไว้มรดกแห่งความเชื่อนั้นนะครับหลังจากนั้นเขาได้กลับมาที่ดินแดนคานาอันเป็นดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาที่จะมอบให้กับเขาพระเจ้าทรงตีสอนเขาในระดับหนึ่งแล้วก็พาเขากลับมาที่ดินแดนคานาอันนะครับในบทที่13เราพบว่าพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของอับราฮัมให้มีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับแล้วก็มีญาติที่มีทรัพย์สมบัติมากด้วยก็คือโลดเนี่ยนะครับเป็นหลานของอับราฮัมเป็นหลานลุงคืออับราฮัมเนี่ยเป็นลุงของโลดพ่อของโลดเนี่ยเสียชีวิตก็คือฮาราที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยพ่อของโลดเสียชีวิตแล้วก็อับราฮัมก็รับโลดมาอยู่ด้วยนี่เป็นข้อดีของอับราฮัมเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่เรียกว่าช่วยดูแลลูกของน้องชายในขณะที่น้องชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเป็นคนที่ใจกว้างเพราะว่าตอนที่แยกจากโลดเนี่ยคือคนใช้ของโลดทะเลาะกับคนใช้ของอับราฮัมว่าจะแบ่งที่ดินในการที่จะให้สัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยกินอาหารยังไงดีนะครับหากินยังไงดีในทุ่งหญ้าที่มันแบ่งกันไม่หมดอับราฮัมใจกว้างมากอับราฮัมลักษณะพิเศษของเขาอย่างหนึ่งคือความใจกว้างเขาก็บอกโลดว่าเอางี้แล้วกันให้หนูเลือกก่อนเลยลุงให้เจ้าเนี่ยเลือกก่อนเลยว่าจะอยู่ฝั่งไหนระหว่างดินแดน2ดินแดนที่มองไปแล้วเห็นเนี่ยเลือกเอาเลยว่าจะอยู่ฝั่งไหนโลดนะครับเป็นหลักแทนที่จะให้เกียรติลุงนะว่าลุงเอาดินแดนที่มันเขียวกว่าไปพวกปศุสัตว์ของลุงเนี่ยจะได้มีเรียกว่าอาหารรับประทานอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับมีสัตว์เลี้ยงนี่จะได้มีอาหารกินอย่างเต็มที่เพราะว่าลุงดีต่อผมหาเป็นอย่างนั้นไหมโลดเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะมีความคิดจะเป็นเด็กอยู่เห็นแต่ตัวเล็กๆก็เลยคิดว่าเลือกสิ่งที่มันดีกว่าเลือกสิ่งที่มันอุดมสมบูรณ์กว่าแล้วก็เลือกไปอยู่ที่ใกล้เมืองที่ชื่อว่าเมืองโสโดมพี่น้องคงจะคุ้นชื่อเมืองโสโดมแล้วเราจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอับราฮัมก็รู้ว่าคือเสียเปรียบแต่อับราฮัมก็ยินดีที่จะเสียเปรียบมีหัวใจของความใจกว้างคือยินดีเสียเปรียบเพื่อให้ความขัดแย้งมันจบลงแล้วก็เราจะอยู่กับครอบครัวของเราอย่างมีสันติภาพอับราฮัมก็เลือกทางที่มันกันดารกว่าแล้วก็ให้ทางที่อุดมสมบูรณ์กว่าแก่หลานชายไปพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ใครมีหัวใจกว้างขวางพระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนให้หลังจากนั้นปรากฏว่าชีวิตของอับราฮัมเนี่ยก็ได้รับพระพรมากมายนะครับโลดเองเนี่ยหลังจากแยกไปอยู่ในดินแดนอุดมสมบูรณ์ปรากฏว่าดินแดนมันอุดมสมบูรณ์ใครก็อยากได้ก็มีกษัตริย์4ประเทศครับยกมาตีกษัตริย์เมืองโสโดมด้วยโสโดมก็ไปรวมคนกับอีก4ประเทศเป็น5ประเทศ4ประเทศมาตี5ประเทศเป็นเรียกว่าเป็นสงครามระหว่างกลุ่มประเทศเลยก็ว่าได้แล้วก็ปรากฏว่ากษัตริย์ที่มาตีเมืองโสโดมเนี่ยตีชนะและก็จับตัวโลดไปด้วยเป็นไงครับตอนนี้โลดไม่เหลืออะไรเลยจากการที่เลือกในสิ่งที่แบบเรียกว่านึกว่าอุดมสมบูรณ์กว่าแต่ว่าเขาพยายามที่จะเอาเปรียบคนอื่นแต่ว่าในสุดแล้วเขาไม่เหลืออะไรไม่ต้องไปกลัวเขาพี่น้องถ้ามีคนที่เอาเปรียบพี่น้องอยู่หรือมีคนที่ดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์เสมอเวลาที่คบกับเราใจกว้างไว้พระเจ้าทรงรู้ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะจัดการเองแล้วก็ปรากฏว่าอับราฮัมแม้ว่าจะเคยอยู่ในที่ที่กันดารพระเจ้าก็อวยพรจนกระทั่งตรงนี้ผ่านความกันดารไปและทั้งที่กันดารเนี่ยพระเจ้าก็อวยพรให้เพิ่มพูนมากมายหลังจากนั้นปรากฏว่าอับราฮัมเห็นว่าโลดเนี่ยถูกจับตัวไปหัวใจของความกว้างเนี่ยมันไม่ได้จบเพียงแค่ว่าเหรอถูกจับตัวไปสมน้ำหน้าไม่ใช่นะยกพวกไปครับแล้วก็ไปช่วยโลดกลับมาทำดีกับคนที่เคยทำไม่ดีกับเราไปช่วยโลดกลับมาทั้งที่โลดเคยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับอับราฮัมนะครับหลังจากนั้นพออับราฮัมกลับมาเนี่ยนะก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ทรงอวยพรอับราฮัมเป็นครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งพ
ผ่านทางเมลคีเซเดกซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้าที่อับราฮัมมาพบกลางทางและนั่นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราพบหัวใจของอับราฮัมในการถวายอับราฮัมเนี่ยครับพี่น้องสังเกตดูเขาไม่ได้ถวายทรัพย์ของเขาหรือชีวิตของเขาแด่พระเจ้าก่อนที่จะไปรบด้วยการบนบานสารกล่าวว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ข้าพระองค์ออกไปรบแล้วได้ชัยชนะมาไม่ใช่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้บอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ได้ชัยชนะกลับมาแล้วข้าพระองค์จะถวายทรัพย์สินมากมายเพื่อให้พระองค์ไม่เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงต่อให้ถวายหรือไม่ถวายพระเจ้าก็ยังอวยพรอยู่เขาจึงไม่ได้ถวายเพื่อให้พระเจ้าอวยพรแต่เขาถวายเพราะว่าพระเจ้าได้อวยพรแล้วไม่ควรจะมีใครสักคนหนึ่งที่คิดจะถวายทรัพย์แด่พระเจ้าหรือถวายสิ่งของที่มีค่าแด่พระองค์เพื่อให้พระองค์อวยพรคุณเป็นใครที่จะไปถวายเลยนะคือเหมือนว่าบอกพระเจ้าว่าพระองค์เอาอันนี้ไปแล้วอวยพรผมนะพี่น้องครับต่อให้เราไม่ถวายอะไรเลยนะครับพระเจ้าก็อวยพรเราอยู่ดีพระเจ้าเป็นพ่อต่อให้ลูกนะไม่ทำงานไม่อะไรไม่ขยันเลยพ่อก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่ดีแน่นอนไม่ได้บอกว่าให้ทำอย่างนั้นแต่กำลังบอกว่าพ่อก็ยังเป็นพ่อก็ยังจะเลี้ยงลูกอยู่ดีไม่ว่าลูกจะดีหรือลูกจะไม่ดีฉะนั้นอย่าบอกว่าพ่อถ้าเกิดว่าผมทำตัวดีพ่อช่วยเลี้ยงผมด้วยนะถ้าผมแบบให้สิ่งของพ่อช่วยให้สิ่งของผมด้วยนะมันนี่เป็นพ่อลูกนะไม่ใช่คู่ธุรกิจนี่เป็นพระเจ้าของเราผู้เป็นพระบิดาที่เราเรียกพระบิดาไม่ใช่คู่ธุรกิจที่เราจะบอกว่าถ้าผมถวายแด่พระองค์แล้วขอให้พระองค์อวยพรผมด้วยไม่จำเป็นยังไงพระเจ้าอวยพรแน่ดังนั้นอย่าถวายเพื่อให้พระเจ้าอวยพรอันนั้นเป็นคำพูดที่พูดต่อคนที่ดื้อดึงแล้วก็ไม่รู้จักถวายเลยแต่สำหรับเราแล้วจงถวายเพราะว่าพระเจ้าได้อวยพรแล้วจงถวายด้วยใจขอบคุณที่พระเจ้าได้มีความพระคุณที่ดีต่อเราแล้วไม่ใช่ถวายเพื่อให้พระเจ้าอวยพรถวายด้วยการขอบคุณไม่ได้ถวายด้วยการตั้งเงื่อนไขอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นถึงบุคลิกที่ดีหรือว่าลักษณะที่ดีอีกประการหนึ่งของอับราฮัมคือถวายด้วยความเชื่อถวายเพราะว่าพระเจ้าให้เขาได้รับชัยชนะกลับมาไม่ใช่ถวายเพื่อให้พระเจ้าประทานชัยชนะเขาจึงได้รับพระพรจากเมลคีเซเดกซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้าประการต่อมาเราเห็นนั่นคือช่วงที่1จบไปแล้วครับมาดูช่วงที่2ของชีวิตอับราฮัมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าทรงมีพระสัญญาต่ออับราฮัมว่าจะให้เขาเนี่ยมีลูกดกทวีมากมายเต็มแผ่นดินและเป็นชนชาติยิ่งใหญ่แล้วก็มี2อย่างที่พระเจ้าอวยพรใช่ไหมครับ1เรื่องลูก2เรื่องแรงจำนี้ง่ายๆแรงก็คือแผ่นดินครับเรื่องลูกก็คือเขาจะมีลูกจริงๆตอนนั้นเนี่ยอับราฮัมก็ขับเรื่องของสามีอีบรามก็เริ่มขึ้นตรงนี้พูดแล้วนะก็คืออับราฮัมก็ขับแล้วก็บอกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมจะมีลูกอ่ะยังไงก็แล้วแต่ผมคงจะต้องอาศัยการอุ้มบุญคือในสมัยก่อนก็มีอุ้มบุญแต่ว่ามันยังไม่มีเทคโนโลยีก็ใช้วิธีการที่เรียกว่าสามีก็ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นที่ภรรยายกให้แล้วหลังจากนั้นลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะมาเป็นลูกบุญธรรมของภรรยาที่ขอให้คนอื่นมาอุ้มบุญแทนนะครับดังนั้นมันก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้นเมื่อตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าซารายครับก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่สามารถมีลูกได้เนื่องจากตอนที่พระเจ้าสัญญาว่าซารายจะมีลูกเนี่ยซารายอายุ89นะอะไรใช่มันเป็นการอัศจรรย์คนอายุคือแค่40กว่าเนี่ยประจำเดือนก็หมดแล้วแล้วก็ไม่สามารถจะมีลูกได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วซาราเป็นหมันมาตั้งแต่สาวแล้วตั้งแต่สาวแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยซาราอายุ80กว่าแล้วก็กำลังจะมีลูกเขาก็ขำกันอับราฮัมก็ขำแล้วก็ซาราก็ขำถ้าเป็นเราก็คงจะขำเหมือนกันพระเจ้าเลยบอกอยากขำนักใช่ไหมงั้นลูกเจ้าจะชื่อว่าขำลูกเจ้าจะชื่อว่าอิสอัคแปลว่ามิสเตอร์ขำแปลว่าหัวเราะคือจริงๆแล้วพระเจ้าก็มีอารมณ์ขันเหมือนกันนะคือพระเจ้าว่าใช่เราส่งคนนี้มาให้1เพื่อจะบอกพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทำได้จงหัวเราะเมื่อพระเจ้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จงเป็นไปได้มันเซอร์ไพรส์มากใช่ไหมคนเราขำเพราะอะไรขำเพราะว่ามันเกินคาดขำเพราะว่ามันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเหมือนกันเวลาที่อับราฮัมได้ยินสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองก็ขำซาราได้ยินสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองว่าเราจะมีลูกอะเป็นไปได้เหมือนกันงั้นลูกเจ้าจะชื่อว่ามิสเตอร์หัวเราะหรือนายขำถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือนายอะไรดีครับนายอารมณ์ขันหรือว่านายขำขันอะไรอย่างนี้ครับเพราะอิสระครับแปลภาษาเดิมแปลว่าหัวเราะหรือเขาหัวเราะนะครับเป็นยังไงแต่นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าน่าเสียดายที่อับราฮัมแล้วก็ซาราเนี่ยก็ยังมีส่วนที่ยังเป็นความอ่อนแอคือเขาขาดความเชื่อแล้วเขาก็
นะครับไม่คิดว่าจะเป็นนั้นจริงๆก็คือมอบนางฮากาซึ่งเป็นสาวใช้ของซาราเนี่ยให้ไปนอนกับอับราฮัมเพื่อจะให้ลูกบุญธรรมแก่อับราฮัมและซาราแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พระเจ้าบอกเมื่อพระเจ้าบอกว่าเป็นทางนี้ก็ต้องเป็นทางนี้ไม่ควรที่เราจะไปเฉยๆหรือว่าหาทางช่วยพระเจ้าด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นไปตามพระสัญญาของพระองค์ถึงกระนั้นก็ตามพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงคุณและเมตตาอิชมาเอลเกิดขึ้นมาอิชมาเอลคือลูกของฮากาที่เกิดกับอับราฮัมคือลูกของสาวใช้ของซาราที่เกิดกับอับราฮัมเมื่ออิชมาเอลเกิดขึ้นมาแล้วพระเจ้าทรงปกป้องรักษาอิชมาเอลแม้ว่าจะไม่ใช่เด็กตามพระประสงค์ของพระองค์แม้ว่าจะไม่ใช่ลูกหลานที่พระเจ้าทรงคาดหวังที่จะให้มารับมรดกทางความเชื่อแต่พระเจ้าก็เห็นใจเนี่ยพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ใครบอกว่าพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์เดิมเต็มไปด้วยความเข้มงวดกวดขันพระเจ้ามีเมตตาด้วยในทุกช่วงตอนของพระคริสตธรรมที่เราศึกษาเด็กคนนี้ไม่ได้ผิดอะไรเขาเกิดมาเพราะว่ามนุษย์ทำพลาดเองมนุษย์เฉยๆไปเองแล้วในสุดเขาก็ต้องเกิดมาพระเจ้าก็ปกป้องเขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการของพระองค์พระเจ้าก็มีเมตตาและปกป้องอิชมาเอลก็ยังลูกหลานของเขาก็ยังยิ่งใหญ่จนถึงวันนี้นะครับก็คือชาวอาหรับทั้งหลายที่เราได้เห็นอยู่เขาคือลูกหลานของอิชมาเอลชาวอาหรับเนี่ยมีเชื้อสายจากอิชมาเอลแล้วก็เอซาวนะครับสองตระกูลนี้มาด้วยกันแล้วก็พบว่าความผิดพลาดของอับราฮัมในตอนนั้นเนี่ยยังส่งผลมาจนถึงบัดนี้ 4,000 ปีเข้าไปแล้วลูกของอับราฮัม2 คนนี้2 ตระกูลนี้ก็ยังตีกันอยู่เวลาที่เราทำอะไรที่มันออกนอกแผนการของพระเจ้าเนี่ยอย่าคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวนิดเดียวเพราะไม่แน่ว่ามันอาจจะส่งผลยาวนานเป็นพันปีถ้าเราไม่ได้เชื่อฟังพระองค์อย่างถูกต้องตรงไปตรงมานะครับให้เรายังอดทนอยู่ให้เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกแล้วพระเจ้าทรงให้มาสู่จุดนี้แล้วเนี่ยพระเจ้าจะทรงนำต่อไปแล้วเราก็ซื่อสัตย์ต่อพระองค์อย่าไปทำในสิ่งที่มันคดโกงอย่าไปทำในสิ่งที่ช่วยพระเจ้าหน่อยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดั่งใจของเราหรือว่าไม่ได้ดั่งที่พระเจ้าทรงคิดว่าควรจะเป็นเราไม่มีสิทธิ์อะไรที่ไปทำเราต้องปล่อยให้พระเจ้าทรงกระทำเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วถ้าสมมติมันเกิดขึ้นไปแล้วสมมุติตอนนี้มีอิชมาเอลเกิดขึ้นในชีวิตพี่น้องแล้วดูแลรับผิดชอบในระดับหนึ่งจนกว่าพระเจ้าจะทรงโปรดมอบหมายสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตของเขาให้กับเขานะครับหลังจากนั้นปรากฏว่าในบทที่17พระเจ้าก็ทรงย้ำพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมว่าพระเจ้าจะให้จริงๆอย่าทำอย่างนี้อีกพระเจ้าต้องย้ำสัญญาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าอับราฮัมฟังเราสิฟังเราบอกเจ้าแล้วว่าจะให้ลูกแก่เจ้าจริงๆนะเราจะเปลี่ยนชื่อเจ้าใหม่เจ้าจะไม่ชื่อว่าอับรามหรือบิดาผู้ได้รับการยกย่องต่อไปเจ้าจะชื่อว่าบิดาแห่งมวลชนเจ้าจะเป็นบิดาของมวลมหาประชาชนที่ยิ่งใหญ่มีคนจำนวนมากที่จะเป็นลูกหลานของเจ้านะครับหลังจากนั้นในบทที่18ก็มาถึงพระสัญญาเรื่องบุตรอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าของเราเห็นไหมครับอับราฮัมในที่จริงแล้วเนี่ยถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์พี่น้องก็จะรู้สึกว่าไอ้คนนี้มาเป็นบิดายิ่งใหญ่ได้ยังไงอ่ะแต่ไปด้วยความอ่อนแอแต่ไปด้วยความเรียกว่าไม่น่าเชื่อถือเลยมันไม่ได้อยู่ที่มนุษย์มันอยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ยังไงก็ยังจะใช้เขาอยู่ความเมตตาของพระเจ้าที่ยังไงก็เลือกคนนี้แล้วพระเจ้าต้องมีความมั่นคงกับคนนี้อยู่พระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์ที่เลือกใครสักคนหนึ่งแล้วพอคนนั้นผันแปรไปคนนั้นนอกใจฉันไม่เอาแล้วเพราะว่าเขานอกใจฉันคนนั้นเรารู้สึกว่าไม่รักเขาแล้วอะมีหลายคนมาปรึกษาผมเพิ่งจะออกรายการทีวีของ CGN TV ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเขาให้พูดเรื่องการหย่าร้างเนี่ยผมก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่การประกาศนะครับว่าเรารักกันแต่การแต่งงานเนี่ยมันเป็นประกาศว่ามันเป็นการประกาศว่าเราจะไม่ทิ้งกันแม้ว่าสักวันหนึ่งเราจะไม่รู้สึกว่าเรารักกันเพราะความรักที่แท้จริงมันต้องไม่อิงอยู่บนความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักของคุณอิงอยู่บนความรู้สึกมันยังไม่ใช่ความรักมันเป็นเพียงแค่ความพอใจความชอบซึ่งผันแปรได้ตามความรู้สึกแต่ความรักคือ